ผ่นยิปซัมอะครับมันคืออะไรครับพี่มันใกล้ตัวกว่าเราที่เราคิดนะครับแผ่นยิปซัมนี่ก็คือบริเวณที่ใช้ในฝ้าเพดานเวลาเราเข้าไปอาคารต่างๆเนี่ยเราเงยหน้าขึ้นไปปุ๊บ 90% ของที่ดูเหนือหัวเราทั้งหมดเนี่ยคือเป็นแผ่นยิปซัมทำไมเราต้องใช้แผ่นยิปซัมทำไมเราใช้ไม้อัดไม่ได้หรือเราใช้แบบพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหนึ่งก็คือยิปซัมเนี่ยเป็นแร่ธรรมชาตินะครับมีความเรียบเนียนแข็งแรงเวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราจะได้ความเรียบฉาบรอยต่อโดยที่ไม่เห็นรอยต่อเลยครับอันนี้คือจุดแข็งจุดหนึ่งของแผ่นยิปซัมเลยแล้วถ้าเราไปใช้แมทเทียลอื่นครับเราก็จะเห็นว่ามันมีรอยต่อครับความสวยงามเนี่ยจะไม่ได้นี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมห้างหรือบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยต่างๆทำไมใช้แผ่นยิปซัมเป็นฝ้าเพดานที่นี่คือแผ่นยิปซัมตาช้างใช่ไหมครับช้างตัวหนึ่งเนี่ยจะมีตาอยู่แค่คู่เดียวใช่ไหมฮะแล้วการที่ทำแผ่นยิปซัมเยอะขนาดนี้มันต้องใช้ตาขนาดเท่าไหร่ทำไมต้องเป็นแผ่นยิปซัมเป็น21 22ไม่ได้อะพี่ อันนี้ก็เตรียมมาเหมือนกัน ก่อนอื่นให้พี่ไพบูลย์แนะนำตัวก่อนครับพี่โอเคสวัสดีนะครับผมไพบูลย์ถนอมกิจชัยนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมสระบุรีจำกัดหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่ายิปซัมตราช้างนะครับพี่ๆเรียกผมว่าบูลก็ได้ครับพี่บูลย์โอเคผมเคยดูตามข่าวอ่ะเหมือนยิปซัมตาช้างมีความสัมพันธ์ยังไงกับ SCG โรงงานนี้เนี่ยถูกก่อตั้งจาก SCG เพราะนั้น SCG เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำนวัตกรรมยิปซัมเนี่ยมาผลิตในประเทศไทยเริ่มตั้งแต่ปี 2525 เพราะนั้นคือถือว่าอยู่มานานแล้วนวัตกรรมนี้เนี่ยคือเริ่มมาผลิตวันนี้เราจะได้ดูอะไรกันบ้างครับพี่วันนี้เราจะได้เห็นหลายอย่างตั้งแต่กระบวนการผลิตกระบวนการกองเก็บรวมถึงวิธีการดำเนินการเก็บของด้วยนะครับก็คือจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดตอนนี้เข้ามาในโรงงานแล้วครับและนี่คือไกด์ของเราครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับชื่อที่อะไรครับผมนายนิมิตรดำคำนะครับผู้อำนวยการฝ่ายผลิตนะครับบริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมสระบุรีจำกัดครับเรียกว่าพี่นิมิตละกันเรียกพี่นิมิตละกันครับเพื่อความสะดวกครับไอ้ที่ผมถืออยู่ในมือนี่คืออะไรครับพี่อันนี้แร่ยิปซัมชนิดที่เป็นก้อนนะครับอันนี้เป็นแร่ยิปซัมเหมือนกันแต่เป็นผงหรือเป็นฝุ่นนะครับยิปซัมที่เป็นแผ่นมันมาจากก้อนแบบนี้ถูกต้องครับมาจากก้อนแบบนี้เจ้าแร่ยิปซัมเนี่ยครับมันเป็นธาตุที่อยู่ในตารางธาตุเลยหรือเปล่าครับหรือว่ามันเป็นคอมโพไซต์ของหลายๆแร่ธาตุคอมโพไซต์นะครับจะมาจากตัวแคลเซียมซัลเฟตครับก็ดูเผินๆมันก็คือหินก้อนหนึ่งกันแหละพี่ถูกไหมฮะคล้ายๆครับคล้ายกับหินก้อนหนึ่งมันดูเบากว่าหน้าตามันนะใช่ไหมมันเบากว่าหินแล้วอย่างแร่ยิปซัมอย่างเงี้ยครับข้อดีกว่าอื่นๆที่เอามาทำบ้านนะครับมันมีเรื่องอะไรบ้างครับหลังจากที่เราผลิตเป็นแผ่นยิปซัมแล้วนะครับแผ่นยิปซัมก็จะมีน้ำหนักเบาลงแล้วก็อันที่2นะครับก็คือสามารถจะกันความร้อนได้ทำให้บ้านเย็นขึ้นเป็นฉนวนในตัวอยู่นิดครับแผ่นยิปซัมข้อดีอีกตัวนะครับก็คือติดตั้งง่ายเรียบสวยงามฉาบแล้วเรียบทำให้บ้านดูดีนะครับทำไมเราต้องใช้แร่ยิปซัมมาอยู่ในอุตสาหกรรมการทำฝ้าหรือว่าอะไรต่างๆแบบนี้ครับเพราะแร่ยิปซัมนะครับโดยธรรมชาติเขานะครับมันสามารถที่จะรีไซเคิลได้นะครับรีไซเคิลได้อย่างเช่นเราไปรื้อตึกมานะครับก็เอามากลับมาบดใหม่ได้หรอเพิ่งรู้โซนนี้ก่อนครับพี่มันคืออะไรครับตรงนี้นะครับเป็นโรงสำหรับการผลิตปูนปลาสเตอร์ครับที่เราเรียกว่าเป็นสตั๊กโก้เราเริ่มจากการบดการอบแล้วก็ไปเผาให้ได้เป็นปูนปลาสเตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่บดให้มันละเอียดแล้วก็อบเพื่อให้แห้งก่อนนะครับจากนั้นก็จะส่งไปเผาที่โน่นครับเผาเสร็จนะเราจะบดให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งเขาว่าปูนปลาสเตอร์ในหัวผมเนี่ยมันคือปูนปลาสเตอร์แบบงานศิลปะที่เป็นละลายน้ำคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าคุณสมบัติในการเผาจะแตกต่างกันเพราะเราเผามาเพื่อจะใช้สำหรับการผลิตแผ่นยิปซัมครับนี่คือปูนปลาสเตอร์นะครับพวกเราลองจับดูได้ครับมันดูสีมันก็เป็นปูนปลาสเตอร์แหละปูนปลาสเตอร์นะครับแล้วพอเราได้เป็นปูนปลาสเตอร์อย่างเงี้ยทำอะไรกับมันต่อครับเราก็จะเอาปูนปลาสเตอร์ผสมกับน้ำผสมกับแอดดิทีฟเพื่อจะเซตออกมาเป็นเนื้อเซลารี่นะครับเรียกว่าเนื้อเซลารี่เหรอครับใช่ครับเซลารี่ที่แปลว่าขึ้นช่ายนะครับเซลารี่คืออะไรฮะก็คือเป็นส่วนผสมของน้ำกับแอดดิทีฟแล้วก็ตัวปูนปลาสเตอร์ครับพอผสม3ตัวนี้เข้ากันจะเรียกว่าเซลารี่ถูกต้องครับแล้วตัวเซลารี่มันไปไหนต่อครับมันก็จะไหลไปที่กระดาษคราฟซึ่งเป็นกระดาษที่ห่อเนื้อยิปซัมไว้นะครับกระดาษที่ว่าคือไอ้ม้วนๆตรงนี้ป่ะครับพี่ถูกต้องครับแต่ว่าเราอาจจะถ่ายให้คุณผู้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายๆอย่างเป็นความลับในกระบวนการผลิตแต่คือเราได้เดินดูครับแต่ว่าอาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้ครับแต่เพื่อพอแปะกับแผ่นนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นแผ่นยิปซัมเลยเหรอครับใช่ครับพอเอาลงไปนะครับมันจะมีกระดาษหน้ากระดาษหลังจากนั้นโดยกระบวนการผลิตนะครับเขาจะติดกันเองโดยธรรมชาตินะครับติดกันเองก็เราได้เป็นแผ่นยิปซัมแต่ยังเปียกอยู่นะครับเราก็ต้องผ่านกระบวนการในการอบอีกครั้งหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวเราไปดูแผ่นยิปซัมเดี๋ยวว่าออกมาหน้าตาเป็นไง งั้นก่อนที่พวกเราจะไปดูกระบวนการผลิตในสเต็ปต่อไปนะครับอยากให้พวกเราช่วยกันเช็คเรื่องความปลอดภัยก่อนนะครับเพราะที่นี่นะครับเป็นโรงงานที่เราให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัย ที่เราเรียกว่า safety first นะครับเรามีความมุ่งมั่นนะครับที่จะให้โรงงานเราไม่มีอุบัติเหตุไม่เกิดอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยจากการทำงาน นอกจากความปลอดภัยแล้วนะครับโรงงานเรายังเป็นโรงงานที่มุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพ เราต้องการให้ลูกค้านะครับได้รับสินค้าที่มีคุณภาพสม่ำเสมอเพราะนั้นในกระบวนการต่อไปเราจะเห็นว่าเรามีการทดสอบในกระบวนการผลิตอยู่เป็นระยะนะครับ ตะกี้ขั้นตอนที่เราเห็นนะครับคือจะเป็นเหมือนการเทน้ำปูนด้วยท่อหนึ่งออกมา เสร็จแล้วก็จะมีการเกลี่ยครับเหมือนมีโรลที่เกลี่ยออกมาทำให้ทุกอย่างเท่ากัน แล้วก็มีแผ่นกระดาษเนี่ยมารองอยู่ ใช่ครับแล้วกระบวนการนี้นะครับสร้างแผ่นขึ้นมาให้มีความหนานั้นเราจะมีตัวมอนิเตอร์วัดด้วยแสงเลเซอร์นะครับวัดความหนาตลอดความกว้างของแผ่นยิปซัมนะครับเราจะได้แผ่นยิปซัมที่มีความหนาสม่ำเสมอ เพื่อให้คุณภาพความแข็งแรงเนี่ยตลอดทั้งแผ่นสม่ำเสมอทั่วกัน แผ่นที่เราเห็นไหลๆอยู่ตอนนี้ continuous ไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันถูกอบมาแล้วเหรอครับ ยังครับอันนี้ยังเป็นแล้วเลยยังเป็นแผ่นเปียกอยู่ครับ แล้วทำไมมันไม่ไหลออกด้านข้างล่ะครับพี่ ครับด้วยคุณสมบัติของปูนปลาสเตอร์นะครับพอมันเริ่มผสมกับน้ำก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะครับเริ่มแข็งตัวนะครับทยอยแข็งตัวไปเรื่อยๆ ตอนนี้ที่ยังไม่ไหลออกนะครับเพราะว่ามันมีกระดาษหุ้มอยู่ครับแล้วก็มันก็เริ่มทยอยแข็งไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อแสดงว่าไอ้สีขาวๆที่เราเห็นตรงขอบนี่คือเป็นกระดาษที่กันมันไหลออก ข้างหน้าครับกระดาษเขาเรียกว่ากระดาษหน้าครับ อ๋อ แล้วไอ้ที่เราต้องทำให้มันยาวๆเพราะว่าเราอยากให้มันค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆตามโปรเซ ถู ส ก ใช่ ต้อ ไหม ง ค ค รั รับ บค่อยๆเซตเราเรียกว่าเซตตัวให้มันแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไอ้ขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าคุณมีปูนบัตเตอร์ผสมน้ำก็ใกล้ๆจะได้แล้วแค่ขาดแอดดิทีฟบางตัว แอดดิทีฟบางตัว ครับผม นะครับแล้วก็ฟองอากาศ ทำไมเราต้องมีฟองอากาศด้วยครับพี่ หนึ่งต้องทำให้น้ำหนักเบาขึ้นนะครับติดตั้งได้ง่าย โครงสร้างของอาคารไม่ต้องหนักมาก อันที่สองคือฟองอากาศช่วยในเรื่องของเป็นฉนวนความร้อนครับ แต่ฟองอากาศที่พี่นิมิตว่าเนี่ยไซส์มันไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมครับ ไม่ได้ใหญ่ มิลนึง ครับ อะไรอย่าง นะค เงี้ รั ย บเป็นฟองอากาศที่เราสร้างขึ้นมานะครับนะไม่ใช่ฟองธรรมชาตินะครับ เราต้องสร้างฟองขึ้นมาก่อนนะครับ ว้าวเดี๋ยวนะมันยาวมากเลยครับพี่มันประมาณตรงนี้มันกี่นาทีอะครับกว่ามันจะเดินไปทางไปถึงนั้น ก็ น่ะ ขึ้นกับชนิดของผลิตภัณฑ์นะครับว่าผลิตภัณฑ์หนาไหมบางไหม แล้วแต่สูตรแล้วแต่สูตร แล้วแต่สูตรการผลิตครับ แล้วมันจะเดินทางไปที่ไหนครับพี่ หลังจากที่มันอยู่บนสายพานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จนกระทั่งแผ่นยิปซัมมันแข็งพอที่จะตัดตามความยาวได้ ระหว่างที่แผ่นนี่มันไหลไปเรื่อยๆ เราจำเป็นต้องให้อุณหภูมิความร้อนหรือความเย็นไหมครับ ไม่ครับมันอุณหภูมิที่เกิดขึ้นจะเป็นอุณหภูมิตามธรรมชาติของเขาเองนะครับที่เขาเริ่มมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นกับน้ำระหว่างปูนพัตเตอร์กับน้ำก็ค่อยๆแข็งตัวแล้วก็คลายความร้อนออกมาครับ ใช่จำได้ว่าผมอ่ะตอนเด็กๆอ่ะผสมปูนบัตเตอร์เพื่อทำงานศิลปะมันร้อน จะอุ่นจะขึ้น ร้อนๆ ใช่ครับเหมือนกันครับเหมือนกันอันนี้เป็นเครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์นะครับที่ใช้สำหรับตัดแผ่นยิปซัมเราจะตัดเป็นชุดๆออกไปตามความยาวนะครับก็ความยาวประมาณ 2.4 เมตรครับหลังจากตัดเป็นชุดๆแล้วนะครับแผ่นยิปซัมจะถูกเร่งความเร็วนะครับเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการในการเรียกว่ากลับแผ่นนะครับเพื่อเอาข้างหน้านะกระดาษหน้าขึ้นมา ทำไมต้องทำกลับด้วยอะครับ ถ้าไม่กลับนะครับเวลาเข้าเป็นเตาอบแล้วเนี่ยอาจจะข้างหน้าเห็นว่าข้างหน้ามาอยู่ข้างล่างอยู่ตอนนี้นะครับเราก็กลับให้มาอยู่ข้างบนนะครับจากนั้นก็ผ่านลูกกลิ้งไปน่าจะได้สะอาดขาวเหมือนเดิม มีคำถามครับตะเกียตอนที่แผ่นยิปซัมวิ่งมามันเหมือนวิ่งมาราธอนมาช้าๆแล้วทำไมมาถึงตรงเนี้ยต้องสปีดอัพเหมือนแบบเฮ้ยจะเข้าเส้นชัยแล้ว เพราะว่าเขาต้องการเวลาว่างไว้จำนวนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้กระบวนการนี้ทำงานได้ทันครับ เหมือนตรงนี้มันจะเข้าไปแบบ 3-4 ชิ้น 3-4 ใช่ ชิ้น ไหมฮะ ครับแล้วก็ผ่านโปรเซสนะครับมาหยุดรอตรงนี้อีกครับรอคู่ครับไม่ว่าจะเข้าเป็นข้างเดียวได้ครับต้องเข้าทีละคู่ซ้ายกับขวา มันต้องการจำนวนมากๆในการกลับทีเดียว ครับผม อันนี้มันไปไหนต่อครับพี่ จากนั้นนะครับหลังจากที่เข้าไปในไดเออร์แล้วก็จะผ่านกระบวนการในการอบครับเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการในการอบกันอีกทีครับ ได้เลยครับ ทำไมเราต้องมีลูกกลิ้งที่จะฟีดตัวแผ่นยิปซัมเข้าไปอบหลาย ๆ ชั้นด้วยล่ะครับพี่ เพื่อเราต้องการที่จะให้เวลาในการอบเนี่ยมันมากพอครับเราต้องลดสปีดการวิ่งของแผ่นยิปซัมลงนะครับจากความเร็วที่มาตรงเนี้ยก็เข้ามาในลูกกลิ้งแต่ละชั้น
เห็นว่ามาเร็วนะครับเวลาเข้าวันนี้จะช้าลงนะครับ ผมเพิ่งเห็นว่าไอ้ตัวปีดเห็นป่ะมันจะค่อยๆ ยกระดับ ใช่ เปลี่ยนชั้นไป ปีดชั้นบนปีดชั้นกลางปีดชั้นกลาง ถูกต้องครับนะ ถ้า ฮะ พูดง่ายๆคือถ้าผมคำนวณง่ายๆเลยนะ ตอนเข้ามาความเร็ว10 เท่าตอนนี้เหลือเท่าเดียว ที่จริงแล้วเลยลดประมาณ 20 เท่านะครับ โอ้20 เท่าโอเคครับ เท่า จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนี่คือเตาอบหมดเลยใช่ไหมครับ เตาอบ พี่ ทั้งหมดเลยครับ ก็ค่อยๆอบอุณหภูมิต่ำก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปลดอุณหภูมิ เพื่อไม่ให้แผ่นยิปซัมเกิดความเสียหายในระหว่างการอบครับเตาอบตรงนี้ของโรงงานนะครับเป็นเตาอบที่มีประสิทธิภาพสูงครับประหยัดพลังงาน แล้วก็เราสามารถจะเอาน้ำที่เกิดจากการกลั่นตัวในการอบเนี่ยครับกลับไปรีไซเคิลได้ พออบเสร็จนี่แผ่นยิปซัมพร้อมใช้เลยไหมฮะ พร้อมใช้งานเลยครับนะแต่ว่าก่อนจะส่งเข้าไปขายลูกค้านะครับ เราก็จะมีการเขาเรียกว่าตัดความยาว ให้มันได้ความยาวที่เที่ยงตรง เช่น2เมตร40ก็จะได้2เมตร40เป๊ะเลยนะครับ เราจะประกบคู่ก่อนเพื่อเอาหน้าแผ่นยิปซัมเนี่ยเข้าหากัน สาเหตุเพราะว่าเราต้องการรักษาหน้ายิปซัมให้มีความสะอาดตลอด ฝั่งสีขาวใช่ไหมครับ ฝั่งสีขาวครับนะฮะ มีลูกค้าเจ้าไหนไหมครับ ที่ขอสั่งคัสตอมไม่ได้ตัดที่2เมตร40ขอแบบ6เมตร8 มี เมตร ครับมีครับแต่สูงสุดโรงงานเราก็จะทำได้ที่ความยาว6เมตรครับแต่ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าจากต่างประเทศครับหลังจากที่เราประกบคู่แล้วนะครับก็จะมาตัดแผ่นนะครับที่เราก็การเจียขอบแผ่นนะครับเจียขอบแผ่นเสร็จเราก็จะไปติดเทปเพื่อจะบอกสถานะของแผ่นยิปซัมบอกชนิดของแผ่นยิปซัมครับว่าเป็นชนิดอะไรชนิดธรรมดาชนิดทนชื้น หรือชนิดทนไฟนะครับหลังจากที่ติดเทปเสร็จนะครับเราก็เอาไปสแต็กเป็นชั้นๆซ้อนกันนะครับโดยประมาณแล้วคือ100 แผ่นต่อสแต็กก็จะซ้อนกัน แล้วก็สามารถจะยกไปเก็บใน warehouse แล้วพร้อมที่จะขายกับลูกค้าได้ครับ ตอนนี้อยู่ที่ Product and System Testing Center นะคะ ก็คือ lab เนี้ยจะเป็น lab ที่ทดสอบผลิตภัณฑ์และระบบของแผ่นจิปซัมค่ะเราจะทดสอบทั้งระบบผนังและระบบฝ้า พวกพี่ๆอาจจะเห็นอุปกรณ์ที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่และก็อลังการสักนิดนึง อันดับแรกขอถามชื่อก่อนได้ไหมฮะ ชื่อทิพวรรณชุติพงษ์นาวินค่ะ เป็น Testing and Modeling แล้วก็ QMR Engineer ค่ะ เดี๋ยวนะฮะโมเดลลิ่ง ใช่ค่ะหาในแบบนางแบบ ได้ไหมครับ ไม่ใช่ ก็คือภาษาไทยก็วิศวกรทดสอบและวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ค่ะ เราเริ่มที่ตัวไหนกันดีฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูระบบฝ้า แสดงว่าเราจะเทสร้อนฝนหนาวกับเขา ก็คืออันเนี้ยจะเป็นการทดสอบการติดตั้งฝ้าจริง ๆ โดยที่เราจะจำลอง ใช่ค่ะ สภาพภูมิอากาศจริง ๆ ในประเทศไทย อันเนี้ยเราเซตไว้ที่อุณหภูมิ อุ้ยแวันขึ้นฟ้าเลยเนี่ย ร้อนและชื้นด้วย ซาวน่าค่ะ ตอนเนี้ยเราเซตไว้ที่อุณหภูมิ 32 องศา ความชื้น 90% ก็จะคล้ายๆ ช่วงหน้าฝนของเรา เพราะว่าประเทศเราร้อนชื้นเนาะ 32 องศาแล้วครับ ใช่ค่ะ ผมว่าขึ้นไปอีกนะฮะ อาจจะเพราะว่าเราอยู่ในห้องเนี้ยห้องนี้น่าจะประมาณ 26 ใช่ แต่พอเราปะทะ ค่ะ วูบแรกเข้ามา ใช่ ไม่ ใช่ ร้อน ค่ะ ซาวน่า ใช่ มันมีไอ้น้ำเยอะมากๆ แล้วยังไงอะครับ เราต้องเข้าไปไหมฮะ ลองไหมคะ ได้นะคะ ผมเป็นคนเข้าให้วูบหนึ่งเรา ไป ลองอะไรกับเขาครับ ก็คือเราจะติด อย่าปิดนะครับ อันนี้ไม่ตลกนะฮะ อันนี้เราทำอะไรบ้างครับ ก็คือเราจะติดแผ่นฝ้า แผ่นอันเนี้ยที่เราติดตั้งอยู่อะคือแผ่นทนชื้น แล้วเราก็จะติดตั้งที่โครงสร้างจริง ๆ ระยะจริง ๆ แล้วที่พวกพี่เห็นที่ตั้งอยู่อันเนี้ยคือเซ็นเซอร์ค่ะไว้วัดระยะการแอนตัว ซึ่งเราจะวัดทุกๆ 5 นาทีเลย เพราะฉะนั้นแบบมั่นใจได้ว่าแผ่นของเรานั้นได้มาตรฐานแน่นอน แล้วเวลาเทสอย่างนี้รอบนึงนานไหมครับ จริงๆโดยปกติเราจะเทสอยู่2 อาทิตย์นะคะเพราะว่าแผ่นฝ้าจริงๆน่ะส่วนใหญ่ที่โดยปกติทั่วไปแล้วเราก็จะว่ามันแอนตัวไหมมันตกท้องช้างไหมหรือว่าแผ่นอย่างแผ่นทนชื้นเงี้ยเราจะใช้กับพวกพื้นที่ที่อย่างเช่นห้องน้ำฝ้าลงรถฝ้าชายคา ออกมาให้ดูออกมาแค่พา เป็นไงบ้างโอ้แว่นมัวเลย มีอย่างหนึ่งที่กูเข้าไปยืนแล้วกูรู้สึกได้ กูไม่ต้องเข้าไปก็ได้นี่หว่า ใช่ ใช่ค่ะ เข้าไปทำไมอ่ะแต่ทำห้องเจ๋งนะทำให้แบบความร้อนใช่ความชื้นมีอ่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ขอโทษนะเหมือนฉากอยู่ในฉากแบบในสตูดิโอ ซิท อ่ะ คอมซิทคอม ใช่ค่ะอันนี้คือการทดสอบระบบผนังห้องปฏิบัติการเราเนี่ยเป็นที่แรกในประเทศไทยที่ได้การรับรองจากสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมค่ะหรือสมอเป็นแลบแรกเลยที่ได้การทดสอบนี้นะคะ Door Slamming Test ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้พี่ๆดู ได้เลยครับ น้ำหนัก 60 กิโลคือ น้ำหนักประตูค่ะ ประตู60กิโล ใช่ค่ะ โดยที่เรามีน้ำหนักถ่วง 15 โล แล้วเราก็จะเปิดประตูไปประมาณ 60 องศา แล้วเราก็จะปล่อยฟรีฟอลลงมา โอเค ใช่ค่ะ ขอดูได้ไหมครับ มาแล้วนี่ไง มาแล้ว เสียงดังหน่อยนะคะ
คุ้นเลยอ่ะเหมือนเมื่อคืนกับเมียเลยท่านี้เลยเมียตบปิดประตูใส่หน้าบ้านอย่างนี้เลย ตามมาตรฐานการทดสอบเนี้ยมันจะแบ่งเกรดของระบบผนังนะคะ อันเนี้ยคือแผ่น solid wall V2 ค่ะ ซึ่งแผ่น solid wall V2 เนี่ยจะได้อยู่ในเกรดที่เป็น severe duty grade ก็คือเกรดที่สูงสุดของมาตรฐานนี้ มาตรฐานการทดสอบเนี้ยค่ะ เราจะเปิดปิดประตูที่น้ำหนัก 60 กิโลกรัมเนี่ย 100 ครั้ง 100 ครั้งนี้เราต้องการจะดูอะไรครับ หนึ่งอ่ะก็เราก็จะดูระยะการเคลื่อนตัวของวงกบค่ะ อ๋อว่าว งกบ กระเด็นออกมาไหม ใช่ หลุดออก ค่ะ จากกำแพงหรือเป ใช่ ล่า ค่ะแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะมุมประตูหรือตำแหน่งจุดต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนผนังค่ะว่า สามารถซ่อมแซมได้ไหมหรือก็คือพังไปเลย นี่คือการเทสของเราบ้านไหนที่ในบ้านค่อนข้างร้อนนิดนึงเนาะเมื่อกี้ร้อนอุณหภูมิอันนี้ร้อนใจนิดนึง ผนังอันเนี้ยมันหนาประมาณเท่าไหร่ครับ solid wall V2 ของเราเนี่ยความหนาผนังทั้งหมดอ่ะก็คืออยู่ในที่ 10 เซนติเมตรก็คือความหนามาตรฐานของผนังทั่วไปเลยค่ะ พอพูดคำว่า solid wall V2 มันคืออะไรครับ solid wall V2 อ่ะเป็นแผ่นของยิปซัมตาช้างนะคะเป็นแผ่นที่เราออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับระบบบ้านหรือว่าออฟฟิศของพี่ๆเสือก็ได้นะคะ คือมันก็คือยิปซัมถูกไหมฮะ ใช่ค่ะมันคือยิปซัมค่ะ แต่เป็นยิปซัมสำหรับการก่อเพื่อไปทำเป็นผนัง จริงๆ ไม่ใช่การก่อค่ะก็คือการติดแผ่นยิปซัมเหมือนติดยิปซัมทั่วไปเลยค่ะ ผนังเบา ใช่ค่ะผนังเบาค่ะ แสดงว่ามีโครงเหล็กอยู่ มี แล้วก็ไปยิงยึด ใช่ค่ะ แล้วก็โป๊ะ ใช่ค่ะ อ่า ข้อดีของ solid wall V2 ก็อย่างที่บอกก็คือ1อ่ะรับแรงได้เยอะ แล้วก็พี่ๆ ก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่มีการทดสอบประตูอย่างเดียว จะมีการทดสอบอันเนี้ยเขาเรียกว่า cloud pressure ค่ะ cloud pressure เนี่ยก็จะสมมุติว่าคนยืนพิงผนังเยอะๆค่ะ crowded แปลว่าฝูงชน อ๋ นะ อ คะ คลาเพเชอร์แบบว่าคนอันนี้คือจำลองการ ใช่ค่ะ พิงใบ ใช่ค่ะเหมือนคนพิงผนังแล้วแบบยืนรอกันยืนรอเพื่อนแล้วพิงผนังกันเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามันอยู่ได้ไหมแข็งแรงพอไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะเรามีหลายพารามิเตอร์เลยในการทดสอบ ก็คือหนึ่งในนั้นก็คืออุปกรณ์ข้างหลังที่พวกพี่ๆเห็นว่าเหมือนการออกกำลังกาย ใช่ค่ะ อ๋อ ถ้าจะ จะมี เทส พวก ตัวนี้ก็จะเข็นตัวนี้เข้ามา ใช่ค่ะ แล้วก็ ใช่ ทดสอบ ค่ะใช่ เขามีตั้งแต่เอามาผลักเอามา เอา โช มาน ใช่ค่ะ ก็จะเป็นกระสอบ แล้วเหวี่ยง ทรายก็คือปล่อยกระสอบทรายกระแทกกับผนังค่ะใช่ค่ะ เพื่อดูว่ามันจะ ว่า แต รับ ก ว่า ทะลุยุบ ใช่ หรือเปล่า ค่ะใช่ค่ะ ว่าผนังจะล้มไปหรือไม่จะคอลแลบไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ผนังแบบเนี้ยครับมันแข็งแกร่งกว่ายิปซัมธรรมดาทั่วไปกี่เท่าอะฮะ ถ้าผนังทั่วไปของยิปซัมอย่างเช่นสแตนดาร์ดบอร์ดเงี้ยค่ะอาจจะอยู่ที่เกรดพวกไลท์เวทดิวตี้แต่เนี้ยก็คือเกรดสูงสุดก็คือ severe duty ก็คือต่างกันประมาณ 4-5 เท่าเลย ตัวผนัง solid wall V2 ค่ะ นอกจากความแข็งแรงแล้วอะประโยชน์ของมันก็คือ 1. ติดตั้งเร็วใช้เวลาเพียง 3 วันในการติดตั้ง 2. ก็คือปริมาณฝุ่นน้อยกว่าการก่ออิฐฉาบปูน 3 ก็คือสามารถรับน้ำหนักได้ 20 กิโลกรัมต่อจุดค่ะ รับน้ำหนักนี่คือยืนพิงหรือว่าเอา ของ ตะ ไปแขวนค่ะ โอเคครับ ใช่ แล้วเขาว่าจุดหนึ่งมันคือใหญ่เท่าไหร่ครับ จุดหนึ่งก็คือพุก1 ตัวค่ะ ตีไปสักประมาณครึ่งตารางเมตร ผมว่า พุกก็คือพุกของพุกคอนกรีตพุกคอนกรีตมวลเบา เป็นหน่วยใช่ไหม พุก ใช่ คือ ค่ะ สมมุติเวลาคุณเจาะกำแพงเข้าไป คุณจะต้องเอาพุกเสียบเข้าไปก่อน อธิบายยังไงดีครับ อ๋อ พวกนี้เขาไอ้นั่นฮุก อันนั้นพุก มันเป็นสกรูชนิดหนึ่งดีกว่าเนาะพูดง่ายๆ ก็คือเป็นอุปกรณ์ นึกภาพ ที่ไว้ ออก ใช้ยึดหรือแขวน อย่างเช่น ตู้ห้องครัวทีวี เข้าใจเหมือนผมจะแขวนของอย่างหนึ่งผมก็ต้องยิงอันนี้เข้าไป ใช่ค่ะ ซึ่งไอ้จุดเนี้ยคุณเอาของไปแฮงได้ 20 กิโล 20 กิโล ถู ใช่ กไหม ค่ะใช่ แล้วถ้าเกิด ค่ะ จุดนี้มันห่างกับจุดนี้ไม่ไกลมากมันก็รับได้เท่ากันป่ะฮะ ใช่ค่ะ ไม่มีปัญหา ใช่ คุณจะ ไม่มี จุดยังไงก็ได้ ปัญหา แต่จุดหนึ่งอย่าง 20 โล คุณจะแขวนของ 60 โล คุณก็มีไอ้3จุดพุก3จุด ใช่ 60 โลได้ ใช่ค่ะ ถูกไหม ใช่ค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถกันเสียงได้ 44 เดซิเบลค่ะ ประมาณเสียงคนพูดคุย ใช่ค่ะ ได้ยินไหมครับ ได้ยิน ได้ยิน พี่ต้องเข้าไป มันไม่ได้การหมด อันนี้คุณบีล้อเราเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ค่ะ นี่เรากำลังถ่ายโฆษณากันอยู่นะครับเนี่ย มันเป็นพื้นที่ใช่ค่ะ มันต้องเป็นพื้นที่ มง ปิด คลมง ค่ะ คลเปิดประตูเบี้ยกหน่อย ไม่ได้ยินละประตูไม่เปิดละ ก็นี่เป็นแผ่นยิปซัมสำหรับกันเสียง แต่ถ้ากันแสงนี่ต้องใช้ธรณี อ๋อค่ะ ฮัลโหลเธอมารับเราเลย แล้วกลับบ้านแล้วเธอ สบายพ่อคิดถึงลูกเหลือเกินลูก คุณบีฮะพามาหน้าตู้อบพิซซ่าทำไมคะเนี่ย ป่าค่ะไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือเครื่องไฟ endurance หรือเครื่องทดสอบการทนไฟของแผ่นจิปซัมชนิดทนไฟค่ะ มีแผ่นทนไฟด้วยเหรอครับ ใช่ค่ะ แผ่นยิปซัมเราไม่ใช่มีแค่แผ่นยิปซัมมาตรฐานนะคะ เรามีทั้งทนไฟทนชื้น คุณสมบัติของตัวแผ่นยิปซัมทนไฟอันนี้มันทนได้นาน อันเนี้ยก็คือที่เราเซตไว้แผ่นอ่ะควรจะผ่านที่ 1 ชั่วโมงค่ะ โอ้ยเหล็กแดงนะ เหล็ก ไอ้ แด เหล็ ง กข้างๆแดงแล้วนะ แนะนำเลยสำหรับบ้านไหนร้อนๆนะฮะ ใช้ยิปซัมเจาะจงเลยนะยิปซัมตา ใช่ ช้าง ค่ะ หรือแม้กระทั่งหัวร้อนก็สามารถใช้ได้นะคะ หัวร้อนนี่เกมเมอร์ หยิบมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปยิปซัม เว อีก ลา คน เผื่อพีเอสเล่นโดตาแล้วมัน หัวร้อน อันนี้ค่ะ คือ
คือจริงๆแล้วอ่ะแผ่นยิปซัมมี 2 แบบค่ะ แผ่นทนไฟกับแผ่นกันร้อนค่ะแผ่นทนไฟก็คือทนไฟจริงๆ แบบนี้ แบบนี้ค่ะใช่ค่ะส่วนแผ่นกันร้อนก็คือแผ่นฮีทบล็อกก็จะเป็นแผ่นที่ลดความร้อนที่ลงมาที่บ้านเราอะค่ะอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้ตัวฉนวนกันความร้อน หรือว่าถ้าใช้คู่กันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพ ว่าแต่แบบนี้ครับแบบที่กันไฟอะครับมันใช้ตรงไหนบ้างอะ ส่วนใหญ่ที่ใช้จริงอ่ะก็จะเป็น Public Area อย่างเช่นว่าโรงแรมมันจะมีกฎหมายบังคับว่าต้องทนไฟได้กี่ชั่วโมง โรงแรมห้างสรรพสินค้า เกิดเหตุไม่คาดฝันเช่นไฟไหม้ ใช่ ไอ้ ค่ะ ปลอกเนี้ยมันจะได้กันพวกไฟไหม้ได้หน่อย ใช่ค่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วจริงๆแล้วเรามีน้ำหนักถ่วงแผ่นไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการทดสอบตามมาตรฐานนะคะถ้ามันหลุดเกินกว่า1ชั่วโมงเพราะว่าน้ำหนักที่ถ่วงปุ๊บไฟก็จะตัดสินว่าผ่านไม่ผ่าน มันไม่ใช่แค่การเผาไฟไปอย่างเดียว แต่มีการดึงลงมาด้วยว่าเผื่อมัน ใช่มันฉีก แยกออก ขา จากกัน ดใช่ค่ะ เข้าใจละ ใช่ค่ะ แต่ปกติตัวทนไฟเนี่ยครับเราต้องทดสอบเขา1เซสชั่นใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ ก็คืออย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะต่อ1แซมเปิลอย่างเงี้ยนะคะ อุณหภูมิที่เราจะใช้อยู่ที่ 1,000 องศาเซลเซียสค่ะ ไอ้นี่ 1,000เหรอครับ ใช่ค่ะ บวก นั่ ล นไง บบวกลบ50 ค่ะ 996อะ 999 ดอกบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ ว้ายคน Gen X โอเค ผมว่าตรงนี้เราจบเดียวครับ เราไม่ต้องรอจนกระทั่งมันระเบิดครับมันไม่แล้วกันเนาะเดี๋ยวปิดได้เลยนะครับ ได้ โอ้แต่แจ๋วนะอันนี้เพิ่งเคยเห็น A few moments later ที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือที่โรงงานยิปซัมตาช้างในส่วนของอาคารคลังสินค้าค่ะอาคารแวงเฮาส์ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเรียกกันง่ายๆเมียวอ่ะจะพามาดูว่าวันเนี้ยที่สยามยิปซัมเราอะค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ลดพลังงานกับลดคาร์บอนค่ะดูง่ายๆนะคะ ตรงนี้ค่ะเห็นไฟตรงนี้ไหมคะที่เราจะส่องสว่างอยู่ อันนี้มันทำงานอัตโนมัตินะคะเพราะว่าเราเดินอยู่ ถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดช่วงกลางคืนหรือช่วงที่ไม่มีการผลิตอะค่ะแล้วไม่มีรถวิ่งไฟตรงนี้จะดับเองอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้มันลดการใช้ไฟฟ้าได้ จะทำให้เราไม่ต้องไปคอยเปิดคอยปิดต้องปิดหรือเปล่า หรือจะไม่ปิดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอเนี่ยทำงานให้เราโดยอัตโนมัติ ไอ้ตุ่มๆที่อยู่ข้างๆดวงไฟนั่นคือเซ็นเซอร์เหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ตอนนี้ก็สว่างไสวเพราะคนเต็มโรงงานเลยนะคะ พาทุกคนเข้ามาดูตัวรถตัวนี้นะคะ รถตัวนี้เป็น EV forklift นะคะ ที่ยิปซัมตาช้างเราเลือกใช้มาทดแทนตัวรถน้ำมัน ซึ่งตรงนี้นะคะเรามาแทนที่เพราะเราอ่ะต้องการ1รถไฟใช้ไฟฟ้าเนาะกับ2คือเราไม่อยากใช้น้ำมันดีเซลแล้วเพราะน้ำมันดีเซลเนี่ยมันทำให้เกิดควันดำค่ะมันเหม็นเราก็เลยไม่อยากใช้แล้วที่สำคัญนะคะ พี่ๆพนักงานของเราแฮปปี้มากเพราะว่าเสียงมันเบาค่ะ ผมมีคำถามครับว่าพอมันเงียบแล้วเวลาวิ่งมันต้องมีเสียงแบบตื้อต้าอะไรไหมครับ มีคนทำเสียงสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยค่ะ คันนี้นี่น่าจะหลายล้านเพราะว่าด้วยความที่ว่ารถไฟฟ้ามันจะต้องมีแบตจำนวนเยอะที่เอาไว้เนี่ยโหลด 7 ตัน โหลด7 ได้ ตันเลยอะ คือแรงมันต้องเยอะมากๆ ก็ถือว่าลงทุนในเรื่องนี้พอสมควร แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ชาร์จถูกไหมครับ ที่ชาร์จค่ะ เราจะมีการคือถ้าเกิดพี่ๆพนักงานค่ะ เวลาวิ่งรถมานะคะ พอยกแผ่นเสร็จเช่นพักเที่ยง หรือว่าหมดกิจกรรมของการยกแผ่นแล้วอะค่ะ ทางพนักงานก็จะเอารถมาเสียบชาร์จไว้ นอกจากของเราเนี่ยเรื่องของโฟล์คลิฟต์เรื่องของ LED เนี่ยมีโปรเจกต์อีกเยอะมากมายเลย จริงๆแล้วเนี่ยเราทำเรื่องของ sustainability ครับเรื่อง low carbon เนี่ยมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับเราตั้งแต่ปี 2012 เนี่ยเราก็ได้ฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์เนี่ยมาเป็นรายแรกๆของประเทศเลยนะครับแล้วเราก็มุ่งมั่นลดปล่อยคาร์บอนมาตลอด แล้วตอนเนี้ยเราตั้งเป้าหมายแล้วว่าจากปีเนี้ยไปอีก 7 ปีข้างหน้าปี 2032 เนี่ยเราต้องลดให้ครึ่งหนึ่งเลย ในการลดคาร์บอนมีแพลนอะไรบ้างครับ หลักๆก็จะมีเรื่องของการประหยัดพลังงานสูตรต่างๆนะครับทั้งทำทีม R&D ทาง Engineering เนี่ยเราก็จะมีการปรับกระบวนการนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอันนี้ในส่วนพาร์ทของการผลิตในส่วนพาร์ทของแหล่งพลังงาน ตอนนี้เรามีโปรเจกต์ใช้พวกไบโอแมสก็คือเอาเชื้อเพลิงที่มัน renewable ได้เชื้อเพลิงที่มาจากธรรมชาติที่ไม่ใช่พวกมาจากถ่านหินหรือน้ำมันที่ต้องใช้เวลาสร้างมาเป็นล้านปีเนาะ A few moments later พี่บุญครับตรงนี้มันมีหลายฉลากหลายสีมากเลยอะครับมันแตกต่างกันไหมครับ แตกต่างครับ เมื่อกี้ที่เราไปดูนะครับก็คือเป็นแผ่น Standard ส่วนสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ยเป็นแผ่น Moisture กับแผ่น Heat Block อันนี้คุณสมบัติใช่ไหมครับพี่กำลังจะถามใช่ไหมว่าเฮ้ยแล้วมันต่างกันยังไงล่ะในแง่ของการใช้งานครับถ้าเป็นแผ่น Standard ที่เราใช้อยู่เนี่ยก็คือสำหรับฝ้าทั่วไปใช้ในพื้นที่ภายในส่วนถ้าเป็นสีเขียวเหมาะสำหรับบริเวณที่เป็นห้องน้ำกันชื้นเพราะแผ่นกันชื้นเนี่ยมันจะไม่ดูดซึมน้ำต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับการที่จะใช้ในพื้นที่เปียกเวลาพี่โค้ดเปิดน้ำร้อนเป็นไงครับมันเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำไอน้ำแล้วถ้าเราอยู่กับมันเป็น10 ปีมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ชื้นเริ่มยุ่ย ใช่ไหมครับถ้าเราใช้แผ่น Standard ก็อาจจะเห็นภาพที่มันเริ่มยุ่ยแต่ถ้าเราใช้เป็นแผ่นกันชื้นที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นแผ่น Moisture เนี่ยมันจะดีกว่าก็คือสามารถป้องกันน้ำ
ำได้ แล้วเหมาะกับพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่เปียกจริง แสดงว่าคนที่กำลังสร้างบ้านอยู่ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างเอง เวลาไปคุยกับร้านที่ขายอุปกรณ์คุณก็ต้องบอกเลยว่า อันนี้แผ่นยิปซัมสำหรับฝ้าธรรมดา อันนี้แผ่นยิปซัม ๆสำหรับกันชื้น ห้องน้ำ ห้องน้ำใช่ครับ เข้าใจแล้วแล้วอย่างสีเหลืองอะครับ เยลโล่ไหมครับ ต้องตอบเยลโล่แล้วครับตะกี้ อ๋อเยลโล่เลยเหรอครับ ครับผมขอโทษครับ แล้วอย่างสีเหลืองอะครับ เยลโล่เหรอครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับเอาสาระบ้างพี่ โอเค ใช่ยังไงครับ สำหรับฮีทบล็อกสีเหลืองเนี่ยนะครับใช้สำหรับกรณีที่เป็นฝ้าใต้หลังคาที่อาจจะถามว่าแล้วทำไมเราต้องไปใช้สีนี้กับฝ้าใต้หลังคาเพราะว่ามันเป็นแผ่นกันร้อนครับมีความเป็นฉนวนในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปอยู่ใต้หลังคาที่มันร้อนๆเนี่ยบ้านเราจะเย็นขึ้นมันตอบโจทย์ well-being คือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วบ้านมันดีอ่ะมันอยู่แล้วมีความสุขเหมาะกับการใช้ชีวิตทั่วไป เราต้องเลือกแผ่นให้มันเหมาะกับฟังก์ชันที่เราจะใช้งานจริง แสดงว่าถ้าเป็นบ้าน 2 ชั้น ชั้นล่างเนี่ยอาจใช้ฝ้าตัวสแตนดาร์ดได้ ใช่ครับ แต่ชั้นบนจะแนะนำให้ใช้ตัวฮีท ๆ ใช่ครับถูกต้องเลย ในห้องน้ำใช้อะไรนะครับ moist block ครับ เก่งมากแล้วสีเหลือง ฮีทบล็อก นึกว่าเธอบอกว่าเยลโล่ นอกจากที่เราเห็นตรงนี้มันมีสเปคอื่นอีกไหมครับพี่ โอ้ มีหลากหลายเลยครับ เพราะว่าเราตอบโจทย์ผู้บริโภค เรามีแผ่นอีกชนิดหนึ่งที่เป็นแผ่นมัลติฟัง c t ชัน เป็นแผ่นเดียวครบจบทั้งหลังที่เราเรียกว่าเวเตอร์บล็อกโดยพี่อาจจะโอ้โหทำหน้ากันงงๆไว้แผ่นเดียวครบจบทั้งหลังคืออะไร ความดีของมันคืออะไรพี่ ก็คือแผ่นนี้นะครับ ก็คือกันน้ำกันร้อนกันลา อยู่ในแผ่นเดียวกันเลยครับ อ๋อ ถ้าคุณขี้เกียจสเปคว่าเอาไปแผ่นนี้ไปใช้ตรงไหน คุณเดินเข้าไปบอกเอา เวเตอร์บล็อกอะ เวเตอร์บล็อก เวเตอร์บล็อก แต่ แต่ที่มันดีกว่านั้นครับเวเตอร์บล็อกเนี่ยคุณสมบัติดีมากกว่าแผ่นกันชื้นหรือมอยบ็อกของเรา คือมันดูดซึมน้ำต่ำในระดับเหมือนเซรามิกเลย เพราะฉะนั้นมันสามารถเอาไปใช้บริเวณที่เป็นโรงรถด้านนอกฝ้าชายคาด้านนอก ใช้ในห้องน้ำใช้ในห้องครัว อันนี้สำหรับกรณีที่มันต้องโดนพื้นที่เปียกเยอะๆแต่ถ้าสมมุติไปอยู่ใต้หลังคาก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ก็คือการร้อนด้วยมีความเป็นฉนวนด้วย อยู่ในแผ่นเดียวกันเลย งั้นแต่ว่าก็มีอะไรจะซื้อก็ต้องฝากจ่อจงกับช่างนิดนึงว่าแต่ละแผ่นใช้ยังไงเนาะ ใช่ครับ คำถามสุดท้ายครับ คือเนี่ยฮะเขียนว่าแผ่นยิปซัมรักโลกมันรักยังไงอะฮะ งั้นก่อนผมจะเล่าเรื่องยิปซัมรักโลกนะครับผมขออนุญาตเล่าแบบนี้ว่าอุตสาหกรรมการก่อสร้างครับทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทั่วโลกเลยก็คือ ตั้งแต่กรรมวิธีในการผลิตวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างจนถึงการก่อสร้างเนี่ยมันทำให้เกิดคาร์บอนขึ้นในอากาศครับถึง 40%ซึ่งสูงมากนะครับคาร์บอน 40% ทั้งโลกนี้เหรอครับพี่ ใช่ครับทำให้เกิดคาร์บอนขึ้นถึง 40%สิ่งที่ทำให้เกิดคาร์บอนเกิดขึ้น 40%เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรครับมันทำให้เกิด climate change เพราะนั้นเวลาเราจะผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยบริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมหรือยิปซัมตราช้างเนี่ยครับเราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะทำให้เกิดลดคาร์บอนครับที่เราเรียกว่า net zero คำว่า net zero ก็คือทำให้คาร์บอนเนี่ยต่ำลงจนเหลือศูนย์ไม่ผลิตคาร์บอนเลยได้ไหมในกระบวนการผลิตครับนั่นคือคาร์บอนต่ำหรือ net zero เรามีเป้าหมายในการลด net zero เนี่ยให้เหลือศูนย์ภายในปี 2045 กระบวนการที่จะทำให้ยิปซัมคาร์บอนต่ำเนี่ยเราได้รับฉลากเป็นการการันตีจาก TGO นะครับหรือองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยถึง 10 ผลิตภัณฑ์โรงงานแห่งนี้นะครับผลิตวัสดุที่มีคาร์บอนต่ำถึง 10 ผลิตภัณฑ์จะได้รับฉลากจากทาง TGO เรียบร้อย คำว่าคาร์บอนต่ำเนี่ยหมายความว่ามันต่ำกว่าปกติถูกไหมฮะแต่ยังไม่ถึงกับศูนย์ ยังไม่ศูนย์ แต่เริ่มลดลงมาแล้ว ใช่ครับเรามีแผนในการที่จะลดคาร์บอนทุกๆ ปี โดยหลักการจริงคือเราต้องการจะ net zero ก็คือทำให้มันเหลือศูนย์เนี่ยภายในปี 2045 ปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ศูนย์ เป็นเป้าหมายที่หลายๆคนกำลังจะไปนะ ใช่ ซึ่ง ครั ดี บ พอมีลูกเนาะมีลูกคิดถึงลูกรุ่นหลานก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลย ก็ต้องฝากพี่ๆหลายๆโรงงานรวมถึงทางยิปซัมตาช้างด้วยเอ้าสุดท้ายครับก็ฝากร้านนะครับครับผมคือวันนี้ฝากโรงงานแล้วกัน ฝากโกดังฝากผลิตภัณฑ์ฝากฝ้า โอเค ก่อนจะไปฝากร้านนะครับ จริงๆ ผมอยากเรียนเชิญพี่ๆ แล้วก็บุคคลทั่วไปที่สนใจนะครับ ไปที่สถาบันยิปซัมตราช้างนะครับที่บล็อก 28 3 ย่าน ที่นั่นเนี่ยจะเป็นโชว์รูมที่โชว์นวัตกรรมสำหรับยิปซัมทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเป็นผนังเป็นห้องโฮมเธียเตอร์มีตัวอย่างที่โชว์ได้ทั้งหมด วัสดุการดูดซับเสียงสามารถเข้าไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญเราที่บล็อก 28 ได้เลย แล้วก็ที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ผลิตภัณฑ์ยิปซัมสามารถไปที่ตัวแทนจำหน่ายของเครือ SCG ทั่วประเทศได้เลยครับสโลแกนของเรานะครับเลือกยิปซัมย้ำตราช้างเลือกยิปซัมย้ำตาช้างขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ